1,000 คนแล้วนะคะที่เราจะมาเที่ยวลอนดอนคนเดียวอย่างหนึ่งที่เกสชอบเกี่ยวกับลอนดอนเลยคือนอกจากจะมีร้านหนังสือที่เยอะมากเขายังมีสวนสาธารณะที่เยอะมากเช่นกันนะคะทุกคนวันนี้เราแพลนจะพักผ่อนครั้งแรกในรอบหลายอาทิตย์ โดยการไม่ทำงานเลยนะคะแล้วก็จะพาตัวเองออกไปเดทค่ะกิจกรรมที่เราทำเช้านี้นะคะคือ 1. นอนค่ะนอนให้ครบ8 ชั่วโมงอย่างที่ 2นะคะคือทานอาหารที่มีสุขภาพให้ตัวเองรู้สึกกระปรี้กระเปร่าและอย่างที่ 3นะคะคือการดูแลผิวพรรณให้ดูสุขภาพดีผ่องฉ่ำโกลว์ Green Goodness Super Juice เหม็นเขียวต้องเล่าก่อนว่าเมื่อ2 ปีก่อนอะผิวเกรซแบบอ่อนแรงมากทุกคนเจอแดดนิดเดียวหรือว่าเจอฝุ่นนิดเดียวก็เกิดสิวขึ้นได้แล้วก็เลยคิดว่าสกินแคร์ภายนอกอย่างเดียวอาจจะไม่สามารถช่วยประคองความแย่ของผิวเกรซได้ไหวนะคะแล้วว่าผสมกับการที่เราเปลี่ยนสกินแคร์ใช้แค่สิ่งที่จำเป็นอาหารการกินแล้วก็อาหารผิวของแบรนด์ Glory นะคะทำให้ผิวเกรซตอนนี้ปัจจุบันรักผิวตัวเองมากแล้วว่าไม่เคยมีช่วงไหนที่ผิวดูดีขนาดนี้แล้วนะคะเราอยากจะให้ดูผิวจริงจาก anyways เราอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูผิวจริงจากกล้องสดๆกล้อง iPhone ที่มันเรียลที่สุดในโลกใบนี้แล้วนะคะอันนี้จะเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวนะคะแล้วก็มะเขือเทศอัดเม็ดกินยาวมาถึงปรีนี้เลยแบรนด์ Glory ไม่ใช่อะไรไก่กะอะไรเร่นะคะทุกคนอยากจะบอกว่าคอลลาเจนเขาเป็น clinical grade ผลวิจัยจากญี่ปุ่นเลยล่าสุดน่าจะได้รับรางวัลจากอเมริกาด้วยไม่ใช่เล่นๆนะคะไม่ใช่เล่นๆถ้าให้เราอธิบายผลลัพธ์ที่เราได้จากการกินเซตนี้นะคะก็คือทำให้ผิวแข็งแรงมากขึ้นซึ่งพอผิวเราแข็งแรงนะคะไม่ใช่ว่ากล้ามขึ้นแต่ว่าผิวก็จะทนต่อแสงแล้วก็ไม่ว่าจะเจอแสงแดดมลภาวะอะไรมันก็จะไม่เกิดสิวหรือว่าปัญหาผิวต่างๆผิวเราก็จะดูฉ่ำโกลว์ธรรมชาติโดยปริยายนั่นเองค่ะคือถ้าโครงสร้างของผิวจากข้างในมันดีมันก็จะส่งผลต่อผิวภายนอกด้วยถูกไหมคอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะเกสกิน2 เม็ดหมดแล้ว หมดจริงด้วยแต่ต้องเริ่มซองใหม่แล้วอันนี้เราก็กิน2 เม็ดอีกเช่นเคยนะคะเล่ากันก่อนว่าคอลลาเจนมันเป็นโปรตีนที่ร่างกายเราผลิตอยู่แล้วนะคะมันจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นความแข็งแรงของผิวแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยตัวคอลลาเจนก็จะถูกผลิตน้อยลงทำให้บางทีผิวเราอ่อนแอลงซึ่งหลักการของคอลลาเจนในที่นี้ก็คือการกินเติมเข้าไปนะคะในส่วนที่มันไม่มีหรือมันขาดไปนั่นเองเราเคยไปอ่านงานวิจัยมาว่าคอลลาเจนที่มันเห็นผลจริงๆจะต้องเป็นโมเลกุลที่เล็กมากคอลลาเจนของ Glory นะคะเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวมันแปลว่าทั้งโครงสร้างและขนาดของโมเลกุลเนี่ยมันเท่ากับเซลล์ผิวมนุษย์เลยกินปุ๊บซึมปั๊บเพื่อกระตุ้นการดูดซึมของตัวคอลลาเจนนะคะเขาให้กินคู่กับวิตามินซีอยากจะบอกว่าใน1 แคปซูลมีมะเขือเทศทั้งหมด34 ผลคือใส่เข้าไปยังไง34 ผลเราไม่แน่ใจว่าเคยเล่าเรื่องนี้ทุกคนฟังหรือเปล่าแต่ว่าตอนเด็กๆเกรซเป็นคนที่ชอบกินมะเขือเทศมากเป็นชีวิตใจข้าวไม่กินแต่มะเขือเทศแล้วเกสกินเป็นการละมังแล้วซีเรียสมากนะจำได้ว่าเป็นช่วงที่ผิวดูสุขภาพดีมากแก้มชมพูมีเส้นเลือดฝาดเหมือนปัดแก้มไปโรงเรียนทุกวันนะแต่เปล่าจ้าแค่มะเขือเทศแต่การที่เราจะต้องล้างมะเขือเทศ3-4 ลูกทุกวันก็คงไม่ไหวเนาะก็เลยพึ่งน้อง Glory แทนนะคะก็คือมันดีมากๆอยู่แล้วแหละนอกจากจะช่วยเรื่องการดูดซึมของคอลลาเจนยังช่วยปรับให้ผิวมันกระจ่างใสมากขึ้นลดสิวลดรายดำต่างๆนะคะจริงๆตอนเรากินอาหารผิวอะไรพวกนี้เราก็กังวลเรื่องสารตกค้างอยู่เหมือนกันแต่ว่าของน้อง Glory นะคะส่วนผสมเขาเป็นธรรมชาติ 100% ไม่มีสารตกค้างแน่นอนมันขับถ่ายออกทางปัสสาวะหมดนะคะนอกจากอาหารผิวนะคะที่ปังมากเราเป็นสาว Glory ไงติดตามผลิตภัณฑ์ทุกอย่างอันนี้ที่เกรซติดใจล่าสุดเลยนะคะก็คือเซรั่มแก้มใสถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปเกรซมาก่อนเคยรีวิวน้องคนนี้ไปแล้วนะคะแต่เกรซขึ้นลิงก์ไว้ให้แต่ว่าชอบมากชอบขนาดที่ว่าเราต้องไปซื้อเพิ่มอีกขวดนึงและไอ้ขวดนั้นก็คือจะหมดแล้วเราก็จะเริ่มขวดใหม่อีกแล้วนะคะคือมันหมดจริงแบบหมดเกลี้ยงพอออกมาก็ไม่มีแล้ว ทุกครั้งที่ใช้น้องผิวมันจะดูฉ่ำอิ่มน้ำเหมือนกินไป18 ลิตรได้ตอนที่เราทดลองใช้ในวีคแรกสิ่งที่เห็นผลเร็วที่สุดและชัดที่สุดคือเรื่องของการลดเลือนรอยดำรอยแดงคือแบบตอนนั้นเราช็อกมากพอมาดูภาพเปรียบเทียบ ขอบคุณพี่เชอร์ที่ใช้เวลาในการวิจัยน้องคนนี้นะคะส่วนผสมเด่นของเขาเลยนะคือพอสเลจุลินทรีย์หน้าใสมีวิตามินซีในซินนามายแล้วก็มี PHA ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยผิวที่ดีด้วยแบรนด์ Glory นะคะมีทั้งเซตอาหารผิวแล้วก็เซรั่มแก้มใสค่ะถ้าทุกคนอยากรู้ว่าผิวกระจกเป็นยังไงให้ไปดูผิวเจ้าของแบรนด์ค่ะเอาละค่ะดูแลผิวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขอไปแต่งหน้ากันก่อนนะคะเรามาเจอกันม
มาถึงที่สถานีที่เราอยากจะมาเที่ยวมาตะลุยกันแล้วนะคะนั่นก็คือสถานีฮอลเบิร์นหรือว่าที่โรงเรียนเกรซเองค่ะ ซึ่งยังไงคะวันนี้ฉันขาดเรียนค่ะเพราะฉันจะไม่เข้าไปโรงเรียนนะคะใกล้ๆโรงเรียนเกรซนะคะมันจะมี British Museum เป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อดังที่สุดของลอนดอนแล้วนะคะแล้วเรายังเดินไม่หมดค้างคืนที่นี่3 คืนยังดูไม่หมดเราก็เลยจะมาเดินวนให้ทั่วให้มันเสร็จไปนะคะจริงๆมันอยู่ในบักเก็ตลิสต์ของเกรซมานานพอควรแล้วแหละแต่ว่าแค่แบบไม่ได้มีโอกาสได้ไปสักทีเพราะว่าจะรอเพื่อนคนนี้คนนู้นไปด้วยเราก็เลยแบบช่างมันไปคนเดียวไม่ต้องรอใคร บางทีเราเอาตัวเองออกมาเที่ยวข้างนอกเองอ่ะเราก็จะสามารถวางแผนอยากไปไหนก็ไปเดินที่นี่กี่ชั่วโมงก็ได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งเกรงใจใครมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะคะนี่ถึงแล้วสวยมาก glory สำหรับเรานะเรา prefer ที่จะมาพิพิธภัณฑ์แบบว่าคนเดียวมากกว่าเพราะเราสามารถ immerse ourselves into the art แม้แต่เราจะไม่ค่อยเข้าใจศิลปะก็ตามเราเป็นคนที่อินเรื่องประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะคะพอเราได้มาแบบนั่งอ่านแต่ละอย่างคือมันต้องใช้สมาธิแล้วมันก็สนุกด้วยในพิพิธภัณฑ์ของอังกฤษเขาจะมีข้อมูลให้อ่านแบบเยอะมากๆเพราะฉะนั้นการมาคนเดียวเราจะได้แบบใช้สมาธิอย่างสูงสุดไงถ้ามากับเพื่อนแล้วมันอาจจะไม่รู้เรื่องไงว่าแต่ละคนก็พากันเล่น อีแล้วเขาไปดูโซนรูปปั้นมานะคะได้ข้อสรุปว่าถ้าเพื่อนๆไปประเทศไหนแล้วไม่เจอรูปปั้นเนี่ยน้องมาอยู่ที่นี่นะคะตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2 3เอามือมาด้วย4จริงเราเคยไปอียิปต์แล้วรอบนึงนะคะเราก็งงว่าทำไมมันดูแหว่งหัวน้องหายไปไหนอยู่นี่นะคะอยู่นี่โอ้ my god เจอประตูจะเรียกว่าประตูเลยเรียกว่ากำแพงสงสัยว่าพี่ๆที่แบบเข้าไปล่าอาณานิคมอะไรเงี้ยเขาคิดยังไงอยู่ว่าแบบ200-300 ปีหลังจากเนี้ยเราอาจจะเอาประตูนั้นอะมันตั้งไว้อยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วก็ capitalize สร้างเงินเม็ดเงินให้กับประเทศได้แล้วก็ล่อนักท่องเที่ยวมาที่นี่เขาคิดอย่างนี้หรือเปล่า แล้วเขาขนมายังไงก่อนก็ต้องขอบคุณเขานะไม่งั้นเราอาจจะไม่ได้มีสถาปัตยกรรมอย่างนี้ให้เห็นในปัจจุบันเราออกมาจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะเพราะว่าปริมาณเด็กที่อยู่ที่นั่นทัศนศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยทั้งประเทศอยู่ที่นี่ฉันบอกไว้แล้วจริงๆเราชอบเด็กนะแต่แค่แบบว่า most of them I don't วันนี้เราขอบคุณอีกอย่างหนึ่งคืออากาศดีมากนอกจากจะไม่หนาวอ่ะหรือเปล่ายังไม่รู้ยังไม่ตกเย็นยังไม่รู้แต่ว่าแสงแดดวิตามินดีทำไมตรงนั้นดูเทาๆคล้ายคลึงจะเป็นเมฆไม่หรอกเดี๋ยวมันก็ปิวไปไม่มีฝนนี้ตอนนี้ได้เวลาอันดิบดีในการไปกินข้าวนะคะถึงแม้เราจะเพิ่งออกจากบ้านมาแล้วก็มาเดิน British Museum แป๊บเดียวแต่ว่ากินได้เสมอนะคะมันมีร้านอาหารหนึ่งที่เราอยากจะลองมานานแล้วนะคะแต่ว่าไม่มีเพื่อนคนไหนที่สามารถไปกินกับเราได้เพราะว่ามันเผ็ดคนแถบนี้ไม่สามารถแตะพริกได้เลยเราคิดว่าเรากินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้วบอกได้เลยและนี้นะคะเรามาที่ร้านมาล่าทังซึ่งเขาแบบให้ชั่งน้ำหนักใช่ไหมแล้วก็ตามราคาซึ่งของเราก็คือราคาเท่าไหร่คะเกือบ18 บาทมาจากความงงเพราะว่ากินไม่เป็นลืมเอาเส้นมาด้วยมีแค่ผักกับเนื้ออยู่ในร้านนี้กับเกรซคนจะรู้ว่าเหมือนฉันย้ายมาอีกประเทศหนึ่งอันนี้คืออะไรอร่อยคืออะไรเป็นเต้าหู้แบบเส้นๆทำไม่คิดถึงเมืองจีนอ่ะคืออะไรอ่ะ2 วิไปแล้วเราไม่คิดว่าการกินหม่าล่าถังจะใช้เวลานานขนาดนี้เพราะอะไรคะเผ็ดค่ะลิ้นชาไปหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาซื้อดอกไม้ให้ตัวเองกันจ้าฟิวเดทกับตัวเองก็ต้องซื้อดอกไม้ปะซื้อดอกไม้ของเซนส์ฟรีเพราะว่าถูกกว่าไม่ได้อยู่นะเข้าอยู่นะซื้อขนมต่อเลยperfect ตอนนี้เรากลัวที่จะเดินผ่านร้านดอกไม้นั้นมากเลยอะคือเราไปจ้องมองดอกไม้เขาใช่ไหมจริงๆดอกไม้เขาสวยมากแต่แบบราคาเกินงบเราไปนิดนึงก็เลยไปเซนส์ฟรีเขาไปซื้อดอกไม้นี่แล้วเราจะเดินผ่านร้านนั้นอีกรอบหนึ่งเราเขาจะเห็นว่าเราซื้อดอกไม้ที่ถูกกว่าของเขาจะเดินแบบไวๆเขาเห็นเราล่องหนต่อไปของเรานะคะก็คือการไปร้านหนังสือที่นี่คือแบบสวยมากทุกคนเราก็เลยอยากจะไปแบบลองถ่ายรูปหรือว่าซื้อหนังสือกลับมาบ้านนะคะเพราะว่าช่วงนี้อินกับการอ่านหนังสือมากแล้วก็ตอนนี้คืออะไรจะกินอีกแล้วค่ะร้านนี้คุกกี้อร่อยมาก Dance cookies thank you มีแรงระหว่างที่เกรซเดินไปร้านหนังสือนะคะอยากจะมาพูดถึงความสำคัญของการพาตัวเองออกมาเดทหรือว่าการใส่ใจดูแลตัวเองบางทีเราใช้ชีวิตอย่างวุ่นๆไม่ว่าจะเรียนทำงานแล้วลืมเรื่องสุขภาพจิตสุขภาพใจไปนะคะบางทีพอเราได้มาสถานที่ข้างนอกมาทำสิ่งที่อยากทำกิจกรรมที่แบบไม่เกี่ยวกับงานมันเป็นการฮีลใจวิธีหนึ่งเลยนะซึ่งเกรซสำหรับเกรซคือเวิร์กมากไม่ว่าจะไปประเทศไหนจะทำในทุกประเทศแล้วก็ถือว่าเปิด
ปิดหูเปิดตาเนาะเราไม่ต้องแบบพึ่งคนอื่นพึ่งเพื่อนตลอดเวลาว่าเราอยากจะไปไหนเราต้องรอเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยการที่เราฝึกอยู่คนเดียวให้เป็นมันทำให้ใช้ชีวิตได้ง่ายมากถ้าเกรซไม่ได้ฝึกสกิลพวกเนี้ยเกรซอาจจะไม่กล้าที่จะเหยียบออกนอกประเทศซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆได้ลองนะคะแล้วเพื่อนๆจะติดใจโอ้ยเราเจอแล้วสวยมากแค่ข้างนอกก็สวยแล้วอันนี้เป็นหนังสือโรแมนต์นะคะคนเขียนคนนี้คือดังมากทุกคนในอเมริกาแล้วก็ใน UK อ่านกันเยอะมากซึ่งอยากอ่านนะแต่อ่านโรแมนต์ไม่ได้ที่นี่เขามีหนังสือทุกประเภทจริงๆร้านหนังสือทุกที่ที่เนี่ยมันมีทุกหย่อมย่าเยอะกว่าเซเว่นอยากอยู่ในประเทศที่เขาสนับสนุนการอ่านจังเลยค่ะค่ะทุกคนสุดท้ายเราก็ได้หนังสือมาแล้วนะคะพอดีอีกเล่มหนึ่งเราอ่านใกล้จบแล้วใช่ไหมเราก็เลยกำลังหาแบบเรื่องต่อไปอ่านอยู่มาจากคนเขียนคนเดียวกันเลยเรื่องนี้นะคะเผื่อใครจะไปอ่านกันมันเป็นมิส t ต r ีแล้วก็มีพล็อตทวิสต์แบบว่าหักมุมเยอะมากเพราะฉะนั้นใครชอบพวกสืบสวนไขปริศนาอะไรต่างๆเล่มนี้เหมาะมากเฮ้ยเหมือนผู้รอบรู้เราอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะจะมานั่งชิลๆอ่านหนังสือรอรถบัสนิดนึงก่อนที่เราจะไปสถานที่ต่อไปอย่างหนึ่งที่เกสชอบเกี่ยวกับลอนดอนเลยคือนอกจากจะมีร้านหนังสือที่เยอะมากเขายังมีสวนสาธารณะที่เยอะมากเช่นกันนะคะไม่ได้มีแค่ในทุนที่ตั้งเซเว่น หลอกนะคะเพอร์เฟกต์มากอากาศดีลมเย็นขาดอย่างเดียวความสงบเด็กเยอะมากเราเดินไปอีก15นาทีนะคะจะไปถึงอีกสวนสาธารณะหนึ่งชื่อว่า Regent Park ซึ่งที่นี่เขาจะมี Queen's Mary Rose Garden นะคะน่าจะเป็นสวนที่มีกุหลาบใช่ไหมเพราะชื่อมันเขียนอย่างนั้นค่ะถ้ามีเป็นดอกทานตะวันก็คือน่าจะชื่อว่า Sunflower ตึ้งป๊อกเหมือนโดนหลอกก็หลอกเราอะว่าทั้งทุ่งนี้จะเป็นกุหลาบแต่เราลืมว่ามันเป็นหน้าหนาวแล้วเราเดินมา8นาทีเพื่ออะไรทุกคนคะถึงแม้เราจะไม่เจอดอกกุหลาบเนี่ยเราซื้อดอกไม้มาแล้วเพราะฉะนั้นฉันก็เห็นดอกไม้ดีกูก็มีดอกกุหลาบงอนลงพระอาทิตย์ตกนะคะทุกคนอยู่ข้างหลังหลายวันที่ผ่านมามีแค่เมฆอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นพอเราเห็นแสงอาทิตย์อะไรเงี้ยก็รู้สึกแฮปปี้แล้วว่าจะเดินไปอีกที่หนึ่งนะคะชื่อว่า Primrose Hill เป็นจุดสูงที่สามารถดูพระอาทิตย์ตกได้แต่ว่าไงคะเดินไม่ทันค่ะเหนื่อยค่ะอีก20นาทีค่ะไม่ไปค่ะสุดท้ายแล้วเราก็ขึ้นเนินมาจนได้จ้า Primrose Garden อะไร Primrose Hill ชื่ออะไรนะเราชื่อไม่ได้แล้ว จริงๆตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะว่าจะดูวิวแบบว่าตอนกลางคืนตอนเปิดไฟแล้วว่าจะเป็นเยี่ยงไรคะไม่ไหวเราอยากจะกิ้งลงจากตรงเนี้ยแต่ว่ากลัวว่าจะไม่ครบ32พอกลับไทยไปเฮ้ยแต่เรายังมีประกันอยู่ปะเรายังมีประกันอยู่จะได้เงินจากประกันปล่อยถ้าลงจะลงตรงเนี้ยตอนนี้เราอยากจะนั่งบนยามากเลยนะแต่ว่าเราไม่ได้เอาเสื่อมาแล้วดินมันเปียกเราก็เลยเรานั่งมองวิวมาประมาณ10นาทีไม่ใช่นั่งยืนค่ะเพราะนั่งไม่ได้เนาะลอนดอนเลิกทำให้เราตกหลุมรักนายได้ไหมเราจะกลับประเทศตัวเองยังไง ทุกคนคือแบบเลื่อนตั๋วได้ไหมพอเรายืนเงียบๆคนเดียวมันได้มีโอกาสได้คิดทบทวนอะไรบางอย่างมันมีปัญหาข้องใจในตัวเกรซอยู่เหมือนกันพอเราได้มานั่งคิดอย่างดิบดีแล้วในสภาพแวดล้อมที่มันเอื้ออำนวยแบบเนี้ยมันโล่งใจมากขึ้นมั้งชีวิตคนเรามันไปไวมากทุกคนเรามีภาระหน้าที่ให้ทำอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราจะมีแบบเซตรูทีนตื่นเช้ามาเดินทางไปโรงเรียนกลับมาบ้านเรียนพิเศษนอนแล้วมันจะเป็นไซเคิลแบบเนี้ยแล้วบางทีเราลืมในการใช้ชีวิตไปถ้าเพื่อนๆกำลังเครียดๆอยู่ก็ลองหาเวลาออกมาเดินเล่นข้างนอกมานั่งโง่ๆที่ริมสระสวนสาธารณะอะไรก็ว่ากันไปก็ได้นะคะไม่ตั้งกดดันตัวเองให้ทำงานทำการบ้านติวอยู่ตลอดเวลาก็ได้เด้อเอาล่ะค่ะก่อนที่เราจะเดินทางไปสถานที่ต่อไปยังไงคะอันนี้จะเป็นสำหรับมื้อเย็นนะคะเกจะกินช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นสภาพซองมันอาจจะดูแย่มากนะคะทุกคนเพราะว่าเราทานจริงๆแล้วก็พกมาจากไทยคนมาข้ามประเทศอยากให้พี่เจ้าของแบรนด์พี่เชิญนะคะได้นำมาขายในต่างประเทศด้วยแบบ global brand พี่เชิญทำได้แน่นอนทุกคนคะเราขอนำเสนอไปเทียมจ้าจริงๆพี่เชิญเจ้าของแบรนด์นะคะเคยมีปัญหาเรื่องผิวมาก่อนทั้งข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าเลยทุกคนคือแบบมันหนักมากในช่วงนั้นแล้วพี่เชิญเขาก็เลยพยายามหาวิธีในการแก้ปัญหาผิว
วให้ผิวมันดูสุขภาพดีจากข้างในสู่ภายนอกก็เลยแบบว่าทำการวิจัยเองทดลองสินค้าเองจนออกมาเป็น Glory 2 ซองนี้นะคะคือกว่าพี่เชอร์เขาจะปล่อยสินค้าอะไรออกสู่ตลาดเนี่ยพี่เขาทำการทดลองประมาณ3 ล้านรอบให้รู้จริงเลยว่าแบบมันเวิร์กเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบมีความมั่นใจในระดับหนึ่งเลยนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่เชอร์ปล่อยมาก็คือพี่เชอร์คิสมาแล้วโอเคตอนนี้รู้สึกแสบตามากไปสถานที่ต่อไปดีกว่าค่ะแล้วค่ะทุกคนตอนนี้หลังจากที่เรารอบัสมาประมาณ20 นาทีเราก็มาถึงที่แคมเดนทาวน์กันแล้วนะคะที่นี่เขาก็จะมีเป็นสตรีทมาร์เก็ตนะคะทุกคนที่ขายของกินอะไรต่างๆเยอะมากมายมากจริงๆเลยเคยมาถ่ายทำที่นี่แล้วนะคะแต่ว่าไปแบบเล่นสวนสนุกกุบกิบครั้งนี้เราจะพาเพื่อนไปกินอะไรกันค่ะจริงๆเกรซอยากจะมาที่นี่เป็นครั้งที่2เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสสักทีเราก็เลยถือว่าคลิปนี้ให้รางวัลตัวเองกินจุกๆไปเลยจ้ะไม่ต้องสนใจแคลอรี่ก็ไม่สนใจอยู่แล้วถ้าทุกคนเป็นแฟนคลับ NCT Dream นะคะทุกคนจะต้องเคยเห็นซีนนี้มาก่อนต้นไม้ต้นนี้เลยน้องดรีมเคยมาหายใจบริเวณนี้ตอนนั้นเราอยู่ลอนดอนด้วยแล้วเราอยู่โรงเรียนข้างๆคือแบบประมาณ 2-3 สถานีน้องดรีมกลับเกาหลีไปแล้วไอ้ฉันติดใจขนาดไหนรู้ปะ เกือบจะร้องไห้แล้วเราเกือบจะได้เห็นน้องกีซองเราไหมก็จะให้เห็นโนมินเราไหมพระเจ้าไม่รักฉันทุกคนมันคือต้นไม้ต้นนี้เลยสำเนาถูกต้องปกติวันเสาร์อาทิตย์ที่เกรซเคยมาเนี่ยคนแบบเยอะมากทุกคนแล้วก็ร้านทุกร้านคือเปิดหมดเลยแล้วก็มีแถวหมดเลยแต่ว่าวันเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันธรรมดาแล้วก็ร้านทุกร้านอาจจะแบบทยอยปิดกันแล้วกลับบ้านกันแล้วนะคะ5 โมงครึ่งกลับบ้านแล้วแต่ว่าเกรซก็ไปสั่งร้านนี้มาค่ะเป็นร้านทาโก้ซึ่งตอนที่เกรซมาแถวแบบยาวมากทุกคนกินทาโก้แล้วก็กินปังก็ได้แต่ว่าขอย้ายมาเป็นวันนี้แทนนะคะวันนั้นฉันต่อแถวไม่ไหวจริงๆฉันขี้เกียจรอนะเล่นทาโก้เราได้แล้วนะคะราคา7 ปอนด์กินเหมือนซอสมะเขือเทศเป็นโฟมการกินครั้งนี้เละแน่นอนซื้อของคาวแล้วนะคะก็ต้องมีของหวานต่อชิโร่เลยราคา4 ปอนด์นะคะทุกคนไม่ต้องตกใจมันแพงทุกอย่าง เราไม่แน่ใจว่าที่ไทยเขาไม่มีขายหรือเราไม่เห็นหรืออะไรแต่ว่าไม่ค่อยมีเจ้าขนมปังไร้โภชนาการแบบนี้นะคะยัดด้วยนิวเทลล่าของไม่มีประโยชน์อร่อยอย่างเงี้ยทั้งพกเลยกองแกงทุกคนเห็นควันปะเด็กเล็กเขาเล่นกันนี่คือสิ่งที่เราสังเกตอย่างหนึ่งตอนที่นั่งกินข้าวอยู่นะคะคือเรากินแบบมือเลอะมากทุกคนมันเลอะไปถึงแขนทำโทรศัพท์ตกไป3 รอบบวกกับกล้องที่แบบว่าทำก็ตุบอยู่บนโต๊ะนะคะแล้วข้างหน้าเรามันไม่ใช่แบบโต๊ะแค่นั่งกินคนเดียวไงมันเป็นโต๊ะรวมนั่งกับอีก2 คู่อยากจะบอกว่าไม่มีใครสนใจเราเลยคือทุกคนอาจจะมีความเข้าใจหรือเปล่าหรือว่ามีความกลัวว่าทุกคนสนใจเกี่ยวกับตัวเราแล้วเขาจะมองเราแปลกๆถ้าเรามาคนเดียวหรือว่าเราทำอะไรแปลกๆใน public แต่จริงๆนะ100 ทั้ง 100เขาไม่สนใจคุณค่ะ เคยใช้โค้ดนี้แล้วแต่ว่าเขาใช้อีกรอบ The world does not revolve around you Thank youเอาละค่ะทุกคนตอนนี้เกรซกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะหลายคนอาจจะกลัวการออกไปทำอะไรข้างนอกคนเดียวเราหวังว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะให้ทุกคนได้พอเห็นแม้ว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นถึงจะมีหลงถึงจะมีผิดพลาดอะไรบ้างก็ถือว่า it's part of life และสุดท้ายนี้นะคะพลาดไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นอาหารผิวหรือว่าเซรั่มแก้มใสสั่งซื้อได้แล้วที่ IG ของ Glory ได้เลยนะคะเดี๋ยวเกรซจะขึ้นไว้ให้ทาง Glory น่าจะมี TikTok Shop ด้วยนะคะหรือว่าสามารถสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะโอเคค่ะทุกคนวันนี้ขอไปก่อนนะคะบ๊ายบาย